ระวังนิดนึงไปช้าๆวางก่อนวางผ้าครับเดี๋ยวผมจะคุยด้วยนะเดี๋ยวไอ้ภาษาต่อไอ้ที่ดีเซลถึงแม้ว่าจะมีสติแล้วก็ยังคุมยังควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็น่าเห็นใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ที่เป็นพ่อที่เป็นผู้กระทำผิดเองก็เราได้มีการดำเนินคดีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งศาลจังหวัดชลบุรีได้มั่นหมายจับแล้วซึ่งศาลพัทยาได้มั่นหมายจับแล้วนะครับโดยท่านนะฮะก็วันนี้ก็มีการทำงานร่วมกันนะครับโดยท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 2นะครับท่านผู้การบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับก็เป็นเรื่องการฆ่าลูกตัวเองนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราจับกลุ่มไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเหตุเกิดขึ้นมาแล้วแต่สิ่งที่ต้องเยียวยาต่อก็คือเรื่องของแม่เด็กนะครับนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจสื่อสนใจนะครับวันนี้ทั้งผมทั้งท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 2เดี๋ยวเรากับพนักงานสอบสวนสอบนะครับก็เกิดความเครียดขึ้นมาครับไม่ได้มีสาเหตุด้านหนึ่งครับแต่ให้ฟังนะครับว่าเกิดจากความเครียดของเขานะครับโดยในชั้นแรกเนี่ยเขาไม่ได้อยากมีลูกนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้อยากมาเมืองไทยนะครับเมื่อมาหลังจากก่อเหตุไปแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ What do you feel now after you did? أنا أب my father I'm father to his son but I have stress too much stress from my wife his wife because me I'm so old man and no have money and no have business cannot make money cannot go to any place I come to Thailand no have my wife push me here يعني غصب عني إجباري يعني I don't want to come because I don't have money she tell me I want to go to the plane I say the same baby my wife 23 years old she want to see the plane like this she cannot understand me cannot come here cannot buy eat cannot everything slowly she cannot understand me make me crazy make me my body no good fighting me you know good boxing and my leg and catch my hair fighting here fighting here she fighting me hereคือตามความรู้สึกก็คือแต่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือความรวดเร็วในการทำงานนะครับวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่าพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญพัทยาแบบนี้นะครับกรณีเหตุเกิดลักษณะเช่นนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นเรื่องของพ่อฆ่าลูกนะครับในประเด็นแรกเนี่ยอาจจะมองกว้างไปเป็นเรื่องของการลักตัวเป็นเรื่องของการเอาเด็กไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ว่าในประเด็นเหล่านี้เมื่อเราตรวจสอบพบความเชื่อมโยงต่างๆเหมือนที่ท่านผู้จัดการได้บอกไว้แล้วนะครับเราจับตัวคนร้ายได้ภายในไม่ถึง3 วันนะครับเพราะนั้นวันนี้เป็นสิ่งที่ชี้เห็นนะครับว่าในเมืองท่องเที่ยวสำคัญจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับหน่วยงานความมั่นคงเรามีความพร้อมนะครับเพราะนั้นในเรื่องสถานการณ์เวลานี้นะครับผมมองว่า
วันนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับนะสถานการณ์เราดีขึ้นทุกวันนะครับนะแล้วก็ความเชื่อมั่นความมั่นใจของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีมากนะครับกรณีเหตุเกิดลักษณะเช่นนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์นะครับนะสำหรับการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะที่จะต้องพ่อแม่ก็ต้องมีวุฒิภาวะนะครับนะฮะ จำเป็นไหมคะที่เราต้องขึ้นแบล็คลิสต์เขา ก็อันนี้เราขึ้นอยู่แล้วครับวันนี้เราเพิ่งถอนวีซ่าไปแล้วนะครับนะการขึ้นแบล็คลิสต์เนี่ยนะเราจำเป็นจะต้องขึ้นกรณีคนร้ายเป็นผู้ต้องหาคดีที่มาก่อเหตุในประเทศไทยทุกรายนะครับนะวันนี้เราต้องการให้การเข้าออกเมืองเนี่ยมีแต่คนดีๆเข้ามาประเทศไทยนะครับคนที่ก่อเหตุจะต้องอยู่นอกประเทศไทย มีเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกเครื่องแบบหรือในเครื่องแบบ แล้วก็มีจากกล้องวงจรปิดนะที่เราติดไว้โดยควบคุมทุกพื้นที่นอกจากมีตำรวจสพเมืองพัทยาแล้วเรายังมีตำรวจท่องเที่ยวมีตำรวจตมนะที่คอยดูแลในพื้นที่ในเมืองพัทยาดูแลเรื่องนักท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ ค่ะในกรณีนี้เราต้องเอานักจิตวิทยามาคุยกับเขาด้วยไหมคะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าสภาพจิตเขาค่อนข้าง มี แย่ ครับเราประสานงานนะเจ้าหน้าที่มาคุยกับเขาครับวันนี้คงช่วงบ่ายคงจะมาคุย ค่ะ แล้วการดำเนินการจากนี้ล่ะคะเขาต้อง เดี๋ยว รับ เราก็ โท ส ษ อบผู้ต้องหาเสร็จก็คงนำไปฝากขังครับ ค่ะโทษสูงสุดของการฆ่าในพื้นที่ ครับก็ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตครับแต่วันนี้ก็รับสารภาพก็ได้ลดโทษ